สวัสดีครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่เอ่อ K21 นะครับบ่อตกปลาสนุกเกอร์นะครับในนี้มีบ่อตกปลามีสนุกเกอร์ด้วยนะครับพื้นที่ตรงนี้นะครับก็เดี๋ยวจะทำสนามฟุตบอลหญ้าเทียมกลางแจ้ง2 สนามนะครับก็ที่นี่ก็มีครบนะครับมีทั้งเรื่องของล้างรถนะครับอยู่ล้างรถนะครับมีอยู่รังสิตของ11นะครับล้างรถด้วยนะครับ มีโต๊ะสนุกมีร้านกาแฟบ่อตกปลานะครับแล้วก็จะทำสนามฟุตบอลหญ้าเทียมด้วยนะครับเดี๋ยวเราลองมาติดตามมาดูนะครับว่าสนามที่นี่จะเสร็จเร็วขนาดไหนนะครับที่นี่ใช้ตัวหญ้าพรีเมียมนะครับเป็นระบบที่ตัวหญ้าเกรดไฮโซเลยฮะเกรดสูงเลยนะครับผมนะเดี๋ยวเราลองมาดูกันครับว่าทางผมจะดำเนินการได้เร็วขนาดไหนนะครับพื้นที่สวยงามมากนะครับเป็นทีมที่โล่งนะครับด้านในก็จะเป็นร้านกาแฟบ่อตกปลานี่นะครับที่พูดไปนะครับนี่เดินมาให้ดูกันนะครับวันแรกเราก็จะเริ่มหาผังนะครับให้ลูกค้านะครับเพราะว่าลูกค้าเนี่ยต้องการทำคับเฮ้าส์ด้วยเราก็ต้องหาผังให้เลยครับเดี๋ยวเราจัดการหาผังและทำระดับให้ประจำนะครับมาที่นี่ก็ทานนะครับมาคุยงานก็ทานอยู่ตลอดนะครับจะมีร้านอาหารนะครับอร่อยมีหลายอย่างนะครับแล้วก็นะครับพอเข้ามาทางซ้ายมือนะครับซ้ายมือปุ๊บก็จะเป็นร้านกาแฟนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูหลังร้านกาแฟจะเป็นบ่อตกปลานะครับเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูนะครับทางขวามือก็จะเป็นโต๊ะสนุกนะครับอันนี้ก็จะเป็นโต๊ะสนุกนะครับเลยโต๊ะสนุกมานิดนึงนะครับก็จะเป็นล้างอัดฉีดนะครับล้างอัดฉีดนะครับล้างอัดฉีดก็คือเอาครับมาครับเมื่อกี้ผมคุยแล้วครับเฮียอันนี้เดินมานะครับก็จะต่อจากโต๊ะสนุกนะครับก็จะเป็นทางเข้าบ่อปลานะครับทางเข้าบ่อปลาก็จะมีที่ขายอาหารนะครับอาหารปลาที่เป็นขนมปังป่นนะครับแล้วก็มีของที่ตกปลาเนี่ยก็เบื้องต้นเนี่ยก็มีขายนะครับมีบริการให้นะครับมีน้ำมีสวิงนะครับก็พร้อมนะครับพร้อมของใช้เบื้องต้นนะครับก็คือเผื่อลืมพอดีผมตกปลาด้วยครับลืมทุ่นลืมไม่นี่นะครับไอ้ก้อนะครับนี่เอามาครับก็จะมีขายให้เป็นของใช้เบื้องต้นในการตกปลานะครับต้องบอกอย่างนี้ดีกว่านะครับนี่นะครับแล้วก็เลยเข้ามาก็จะเป็นบ่อตกปลานะครับนี่ก็ร้านกาแฟใครนั่งร้านกาแฟก็สามารถที่จะดูบ่อตกปลาได้นะครับบ่อที่นั่งสบายนะครับที่นั่งเป็นซุ้มนะครับแล้วก็ตกได้ทุกประเภทนะครับตกเย็นตีเหยื่อปลอมนะครับที่นี่ไม่ได้ให้ตีเหยื่อปลอมกับเหยื่อสดนะครับปลาก็ขึ้นเยอะนะครับเป็นที่นั่งร่มรื่นนะครับร่มรื่นนะครับค่อนข้างร่มรื่น